บทที่การเลือกสีแล้วสีล่ะ ฉันควรยึดติดกับสีน้ำเงินสำหรับโครงการของฉัน หรือคุณคิดว่าฉันควรสำรวจตัวเลือกอื่นๆหรือไม่ คุณสามารถเลือกเฉดสีที่แตกต่างกัน เช่น สีน้ำเงินฟ้าท้องฟ้า หรือแม้แต่สีน้ำเงินแต่ละเฉดสีสามารถถ่ายทอดอารมณ์ที่แตกต่างกัน นั่นเป็นจุดที่ยอดเยี่ยม ฉันชอบความหลากหลายของสีน้ำเงินแต่ฉันเปิดใจที่จะลองสิ่งใหม่หากมันช่วยเพิ่มรูปลักษณ์โดยรวม แน่นอนบางครั้งการผสมสีสามารถสร้างจานสีที่เป็นเอกลักษณ์และสะดุดตาที่โดดเด่น ฉันเห็นด้วย ฉันจะพิจารณาเพิ่มสีเสริมเพื่อให้มันโดดเด่น ใช่ สีส้มหรือสีเหลืองอาจให้ความคมชัดที่ดี และนำพลังงานมาสู่การออกแบบ ฉันขอขอบคุณการป้อนข้อมูลของคุณ มันเป็นประโยชน์เสมอที่จะมีความคิดเห็นที่สองเมื่อเลือกสี ฉันยินดีที่จะช่วย เรามาตรวจสอบให้แน่ใจว่าโครงการของคุณดูสวยงามด้วยตัวเลือกสีที่เหมาะสม ใช่ ฉันตื่นเต้นที่ได้เห็นว่ามันทั้งหมดมารวมกันอย่างไรในท้ายที่สุด บทที่การตัดสินใจรับประทานอาหาร คุณเคยคิดว่าจะกินที่ไหนในบริเวณใกล้เคียงหรือไม่ ฉันเคยได้ยินว่าโรงเตรียมท้องถิ่นให้บริการอาหารที่ยอดเยี่ยใช่ม ฉันอยากลองเลย ชื่อเสียงของพวกเขาในเรื่องอาหารแสนอร่อย และบรรยากาศที่อบอุ่นฟังดูเหมาะสำหรับอาหารเย็น แน่นอน ฉันรักสถานที่ที่ไม่เพียงแต่มีอาหารที่ดีเท่านั้นแต่ยังสร้างสภาพแวดล้อมที่ต้อนรับอีกด้วย แน่นอน นอกจากนี้ฉันเคยได้ยินว่าพวกเขามีเบียร์ครับให้เลือกมากมาย ซึ่งสามารถเติมเต็มอาหารของเราได้อย่างสวยงาม ฟังดูเหมือนการจับคู่ที่ยอดเยี่ยม ฉันเต็มใจที่จะลองชงชาท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอาหารแสนอร่อย ใช่ ลองดูเมนูออนไลน์ก่อนที่เราจะไปฉันอยากดูว่าพวกเขามีตัวเลือกที่น่าพึงพอใจอะไรบ้าง ความคิดที่ดี ฉันตื่นเต้นที่จะสำรวจข้อเสนอของพวกเขา และอาจค้นพบอาหารจานโปรดใหม่ ฉันด้วยการผจญภัยในอาหารนั้นสนุกเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราสามารถแบ่งปันความคิดของเราเกี่ยวกับสิ่งที่เราลองได้ มาวางแผนกันเถอะ ฉันสามารถจินตนาการได้ว่าเพลิดเพลินกับอาหารค่ำที่น่ารักด้วยกันที่โรงเตรียม บทที่มุมมองการพนัน บางคนมองว่าแนวคิดของการพนันเป็นการใช้ประโยชน์จากคนเหงา ซึ่งทำให้เกิดคำถามทางจริยธรรมที่น่าสนใจ ใช่มันเป็นหัวข้อที่ถกเถียงกัน ในขณะที่บางคนพบความตื่นเต้นในการพนัน แต่บางคนโต้แย้งว่าอาจนำไปสู่การเสพติดและการทำลายทางการเงิน แน่นอน สิ่งสำคัญคือต้องพิจารณาผลกระทบของการพนันต่อบุคคล และครอบครัวของพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อความเหงาเป็นปัจจัย แน่นอนสำหรับบางคนมันอาจดูเหมือนเป็นวิธีที่จะหลบหนีแต่ก็สามารถสร้างปัญหาได้มากขึ้นในระยะยาว ถูกต้องฉันคิดว่าแนวทางปฏิบัติในการพนันที่มีความรับผิดชอบ มีความสำคัญในการลดอันตราย และปกป้องบุคคลที่เสี่ยงได้ ใช่ การให้ความรู้แก่ผู้คนเกี่ยวกับความเสี่ยง และการสนับสนุนสำหรับผู้ที่ต่อสู้สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ มันเป็นปัญหาที่ซับซ้อนและฉันขอขอบคุณการอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องนี้เนื่องจากพวกเขาช่วยเพิ่มความตระหนักรู้ แน่นอนเรามามีส่วนร่วมในการสนทนาเหล่านี้ต่อไป และส่งเสริมทัศนคติที่ดีต่อสุขภาพต่อการพนัน ฉันเห็นด้วย การรับรู้สามารถนำไปสู่ทางเลือกที่ดีขึ้น และในที่สุดก็มีชุมชนที่สนับสนุนมากขึ้น บทที่จับช่วงเวลา เขาต้องไล่ตามมันและหลังจากการไล่ตามที่น่าตื่นเต้นในที่สุดเขาก็จับมันและจับมันไว้ในมือให้แน่นหลังจากที่เขาประสบความสำฟังเร็จ ดูน่าตื่นเต้นในที่สุดมันคงรู้สึกไม่น่าเชื่อที่ได้เข้าใจสิ่งที่คุณกำลังไล่ตามมาเป็นเวลานาน
แน่นอน มีความรู้สึกพึงพอใจ ที่เป็นเอกลักษณ์ที่มาจากการบรรลุเป้าหมายหลังจากใช้ความพยายามอย่างมาก ใช่เป็นช่วงเวลาแห่งชัยชนะที่เตือนเราว่าการทำงานหนักคุ้มค่าจริงเพียงใดทำให้ทุกอย่างคุ้มค่า แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จส่วนตัวหรือเอาชนะความท้าทายความรู้สึกเหล่านั้นน่าจดจำ ฉันสามารถจินตนาการถึงความสุขที่ต้องมาพร้อมกับความสำเร็จดังกล่าวเขาไล่ล่าอะไรถ้าคุณไม่รังเกียจฉันถาม เขากำลังตามนกหายากสำหรับคอลเลกชันการถ่ายภาพของเขา และการถ่ายภาพมันเป็นความฝันที่เกิดขึ้นจริงสำหรับเขา ว้าว นั่นเป็นเป้าหมายที่สวยงามมาก การถ่ายภาพธรรมชาติอาจคุ้มค่ามาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณได้ภาพที่คุณต้องการในที่สุด ใช่ มันเป็นข้อพิสูจน์ถึงความอดทนและความเพียร และฉันชื่นชมความทุ่มเทของเขา ต่อความหลงใหลของเขา บทที่ 5 เช็คอินโรงแรม สวัสดีตอนเช้า ฉันเข้าใจว่าคุณกำลังเช็คอินในช่วงต้นวันนี้ ให้ฉันตรวจสอบว่าห้องของคุณพร้อมสำหรับคุณหรือไม่ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณความช่วยเหลือของคุณ เป็นเรื่องดีเสมอที่จะตั้งถิ่นฐานโดยเร็วที่สุดหลังจากมาถึง แน่นอน ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างได้รับการเตรียมพร้อมเพื่อความสะดวกสบาย และความสะดวกของคุณ ฟังดูน่าอัศจรรย์ ฉันรอคอยที่จะสดชื่นหลังจากการเดินทางของฉัน ใช่ การเช็คอินที่ราบรื่นสามารถสร้างความแตกต่างได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการเดินทางเป็นเวลานาน ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์ ฉันชอบเมื่อโรงแรมให้ความสำคัญกับความต้องการของผู้เข้าพักตั้งแต่เริ่มต้น และหากห้องของคุณยังไม่พร้อมฉันสามารถแนะนำสถานที่ใกล้เคียงเพื่อผ่อนคลายในขณะที่คุณรอ นั่นจะดีมาก ฉันอยากสำรวจเล็กน้อย และจิบกาแฟก่อนเข้าพัก สมบูรณ์แบบให้ฉันตรวจสอบห้องของคุณแล้วเราจะไปจากที่นั่นได้ บทที่ 6 การวางแผนสำหรับบาหลี ฉันจะเพิ่มลงในแผนการเดินทางของฉันมีเคล็ดลับในนาทีสุดท้ายสำหรับการเดินทางไปบาหลีที่คุณคิดว่าฉันควรรู้หรือไม่ แน่นอน เคล็ดลับสำคัญอย่างหนึ่งคือการเคารพประเพณี และประเพณีท้องถิ่นสิ่งสำคัญคือต้องคำนึงถึงการปฏิบัติทางวัฒนธรรม นั่นเป็นจุดที่ยอดเยี่ยม การทำความเข้าใจวัฒนธรรมท้องถิ่นสามารถเพิ่มประสบการณ์และแสดงความเคารพต่อชุมชน ใช่ และอย่าลืมลองอาหารท้องถิ่นอาหารบาหลีมีรสชาติ และหลากหลายอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันรอคอยที่จะชิมทุกอย่าง มีอาหารเฉพาะที่ฉันควรหาอย่างแน่นอนหรือไม่ ลองชิมนาซีโกเรงอย่างแน่นอน และอย่าลืมลิ้มลองอาหารทะเลสดจากตลาดท้องถิ่น ฟังดูอร่อย ฉันจะจดบันทึกเพื่อสำรวจฉากอาหารอย่างละเอียดในขณะที่ฉันอยู่ที่นั่น คุณจะรักมัน และอย่าลืมให้ความชุ่มชื้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณวางแผนที่จะใช้เวลานอกบ้านเป็นเวลามาก คำแนะนำที่ยอดเยี่ยม ฉันตื่นเต้นมากกับการเดินทางครั้งนี้ฟังดูเหมือนว่ามันจะเป็นการผจญภัยที่น่าจดจบทที่ 7 ผลของปาร์ตี้ ำ ในงานปาร์ตี้อีฟซิมสันถูกปรับ$200 ซึ่งก่อให้เกิดการสนทนาเกี่ยวกับความรับผิดชอบ ใช่ดูเหมือนจะเป็นราคาที่สูงที่จะจ่ายแต่สิ่งสำคัญ คือต้องทำให้ผู้คนรับผิดชอบต่อการกระทำของพวกเขา แน่นอน เหตุการณ์เช่นนี้สามารถกำหนดโทนเสียงสำหรับวิธีที่เรารับรู้พฤติกรรมในสถานการณ์ทางสังคม และเป็นการเตือนใจว่า แม้ในบรรยากาศเทศกาลเราต้องเคารพกฎและแนวทาง แน่นอน สิ่งสำคัญคือต้องเพลิดเพลินกับการเฉลิมฉลองในขณะเดียวกันก็ต้องค
นึกถึงผลกระทบของการกระทำของเราต่อผู้อื่น ใช่การเรียนรู้จากเหตุการณ์ดังกล่าวสามารถช่วยให้ผู้คนตัดสินใจเลือกได้ดีขึ้นในอนาคต ฉันเห็นด้วย ทุกอย่างคือการค้นหาความสมดุลระหว่างความสนุกกับการมีความรับผิดชอบ แน่นอนหวังว่าผู้คนจำนวนมากจะนำบทเรียนเหล่านี้มาสู่ใจ และส่งเสริมวัฒนธรรมปาร์ตี้ในเชิงบวก แน่นอน ด้วยกันเราสามารถส่งเสริมแนวทางที่เคารพในการเฉลิมฉลองมากขึ้น บทที่ 8 ช้อปปิ้งเครื่องเขียน ฉันชอบช้อปปิ้งเครื่องเขียน คุณมีแบรนด์โปรดที่คุณชอบใช้สำหรับโครงการของคุณหรือไม่ ใช่ฉันชื่นชอบแบรนด์ที่เรียกว่า Paperchase การออกแบบของพวกเขาสร้างสรรค์และมีสีสันมาก ฟังดูน่าอัศจรรย์ฉันชอบเมื่อเครื่องเขียนมีรูปแบบที่ไม่เหมือนใครที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับความคิดสร้างสรรค์ขณะทำงาน แน่นอนมันทำให้การเขียนหรือการจัดระเบียบสนุกขึ้นมากขึ้น เมื่อเนื้อหาดูน่าดึงดูด ฉันเห็นด้วย มีบางสิ่งที่น่าพอใจเกี่ยวกับการเขียนด้วยปากกาที่ดีบนกระดาษที่สวยงาม ใช่ มันสามารถทำให้แม้แต่งานที่ง่ายที่สุดก็รู้สึกพิเศษและน่าตื่นเต้น มาวางแผนการเดินทางไปที่ร้านเครื่องเขียนด้วยกันเร็วๆนี้ฉันอยากจะดูว่ามีไอเทมใหม่อะไรบ้าง ฟังดูเหมือนการออกเดินทางที่สนุก ฉันรอไม่ไหวที่จะค้นพบเครื่องเขียนที่สวยงามทั้งหมดด้วยกัน ฉันด้วย มันจะเป็นวิธีที่น่ารื่นรมย์ในการใช้เวลาทั้งวันในขณะที่เพลิดเพลินไปกับความหลงใหลร่วมกันของเรา บทที่ 9 การเยี่ยมชมครอบครัว สวัสดีค่ะคุณบินไปไหนสักแห่ง การเดินทางเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไปเยี่ยมครอบครัว ใช่ฉันจะไปเยี่ยมครอบครัวของฉัน และฉันรอไม่ไหวที่จะเห็นพวกเขาหลังจากแยกกันเป็นเวลานาน ฟังดูน่าอัศจรรย์ การพบกันของครอบครัวนั้นพิเศษเสมอเต็มไปด้วยความรักและความสุข แน่นอนฉันคิดถึงพวกเขามาก และใช้เวลาที่มีคุณภาพด้วยกันเป็นสิ่งที่ฉันรักมากที่สุด ฉันจินตนาการได้ คุณมีแผนพิเศษสำหรับการเยี่ยมชมของคุณหรือไม่ ใช่เรากำลังวางแผนอาหารค่ำสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ พร้อมอาหารจานโปรดของทุกคน และฉันรอคอยที่จะติดตามค่ะ ฟังดูเหมือนวิธีที่น่ารักในการเชื่อมต่อใหม่ และสร้างความทรงจำใหม่ด้วยกัน ใช่การชุมนุมของครอบครัวมักจะนำความทรงจำที่มีความสุขมากมายกลับมาคืนมา และฉันรอไม่ไหวที่จะสร้างรายได้อีก เพลิดเพลินกับการเดินทางของคุณ ฉันแน่ใจว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่อบอุ่นใจที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความรัก บทที่ 10 การจัดการกับเชิงลบ อาจเป็นเรื่องท้าทายแต่เป็นทักษะที่สำคัญในธุรกิจ ที่จะเปลี่ยนสถานการณ์เชิงลบให้เป็นผลลัพธ์เชิงบวก ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์ความสามารถในการนำทางความยากลำบาก และค้นหาวิธีแก้ปัญหาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความสำเร็จ แน่นอน มันเกี่ยวกับการรักษาความคิดเชิงบวก และมองความท้าทายเป็นโอกาสในการเติบโต ใช่ และการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพมีบทบาทสำคัญในการจัดการปัญหาอย่างสร้างสรรค์ แน่นอน ด้วยการเข้าหาปัญหาด้วยทัศนคติที่มุ่งเน้นการแก้ปัญหาเราสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นทำเช่นเดียวกัน สิ่งสำคัญคือต้องสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ทุกคนรู้สึกมีอำนาจในการจัดการกับความท้าทายโดยตรง แน่นอน ร่วมกันเราสามารถสร้างวัฒนธรรมที่ครอบคลุมความยืดหยุ่นและนวัตกรรม ฉันตื่นเต้นที่จะพัฒนาทักษะเหล่านี้ร่วมกันต่อไปพวกเขาจะให้บริการเราได้ดีในอาชีพของเรา ฉันด้วย
เรามาสนับสนุนซึ่งกันและกันในเส้นทางสู่การเติบโตทางวิชาชีพนี้กันเถอะ บทที่ 11 แผนการเดินทาง วันนี้คุณบินไปที่ไหน? ฉันกำลังมุ่งหน้าไปลอนดอนเพื่อเดินทางเพื่อทำธุรกิจ และฉันค่อนข้างตื่นเต้นกับเรื่องนี้ ฟังดูน่าสนใจ ลอนดอนเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวา ที่มีให้มากมายแม้กระทั่งสำหรับธุรกิจ แน่นอน ฉันรอคอยที่จะประชุมแต่ฉันหวังว่าจะเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวด้วย นั่นเป็นแผนที่ยอดเยี่ยม ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมในลอนดอนนั้นน่าหลงใหล และฉันหวังว่าคุณจะได้สำรวจสถานที่สำคัญอันโดดเด่น ใช่ ฉันต้องการเยี่ยมชมสถานที่อย่างหอคอยแห่งลอนดอน และพระราชวังบักกิงแฮมถ้าฉันมีเวลา นี่คือจุดที่ต้องดู คุณเคยไปลอนดอนมาก่อน หรือนี่จะเป็นครั้งแรกของคุณ? นี่จะเป็นครั้งแรกของฉัน และฉันกระตือรือร้นที่จะสัมผัสกับทุกสิ่งที่มันมีให้ คุณจะรักมัน พลังงานของเมืองนั้นติดต่อกัน และมีบางอย่างเกิดขึ้นเสมอ ฉันรอไม่ได้ มาดูกันเมื่อฉันกลับมาฉันจะแบ่งปันการผจญภัยทั้งหมดของฉันกับคุณ บทที่ 12 ตัวเลือกสั่งซื้อกลับบ้าน ฉันไม่รู้สึกอยากทำอาหารคืนนี้ แล้วสั่งซื้อกลับบ้านล่ะ ฟังดูเหมือนความคิดที่ยอดเยี่ยม บางครั้งมันเป็นเรื่องดีที่จะหยุดพักจากการปรุงอาหาร และเพลิดเพลินกับอาหารแสนอร่อยจากภายนอก แน่นอน มีตัวเลือกมากมายตั้งแต่พิซซ่าไปจนถึงซูชิ และมันสนุกที่จะรับตัวเอง ใช่ นอกจากนี้เรายังสามารถสนับสนุนร้านอาหารท้องถิ่นในขณะที่เพลิดเพลินกับมื้ออาหาร โดยไม่ต้องยุ่งยากในการปรุงอาหาร ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์ ลองเรียกดูเมนู และดูว่าเรามีอารมณ์อะไรบ้าง ฟังดูสมบูรณ์แบบ ฉันเอนตัวไปหาอาหารรสเผ็ด บางทีอาหารไทย หรืออาหารอินเดีย ทางเลือกที่ยอดเยี่ยม ฉันมีอารมณ์สำหรับสิ่งที่แสนอร่อยเช่นเบอร์เกอร์หรือพาสต้าที่ดี มาหาสถานที่ที่มีทั้งสองตัวเลือก และทำให้เป็นคืนอาหารค่ำที่สนุกสนาน แน่นอน ฉันรอไม่ไหวที่จะดื่มด่ำกับอาหารที่ยอดเยี่ยมโดยไม่ต้องพยายามทำอาหาร บทที่ 13 การประชุมตัวเมือง เราสามารถลองร้านอาหารในตัวเมืองได้มันมักจะเต็มไปด้วยพลังงาน และตัวเลือกอาหารที่ยอดเยี่ยมเสมอ ฟังดูดี เราควรพบกันในเวลากี่โมง? ฉันต้องการให้แน่ใจว่าฉันจะถึงที่นั่นตรงเวลา แล้วเราตั้งเป้าหมายถึง 18 นาฬิกาล่ะ ด้วยวิธีนี้เราสามารถเอาชนะความเร่งรีบมื้อเย็น และหาสถานที่ที่ดีสำหรับนั่งได้ ฟังดูสมบูรณ์แบบ ฉันจะออกไปก่อนเวลาที่ฉันจะได้เพลิดเพลินกับการเดินเล่นในตัวเมืองก่อนที่เราจะพบกัน ความคิดที่ยอดเยี่ยม บรรยากาศในตัวเมืองในตอนเย็นนั้นมีชีวิตชีวาอยู่เสมอ และมันก็ดีที่จะแช่ในนั้น ใช่ ฉันชอบสำรวจพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแสงสว่างขึ้น และเมืองรู้สึกมีชีวิตอยู่ แน่นอน มาพบกันที่ทางเข้าร้านอาหาร และเราสามารถตัดสินใจได้ว่าจะสั่งซื้ออะไรเมื่อถึงที่นั้น สมบูรณ์แบบ ฉันรอคอยที่จะมื้อค่ำของเรา และติดตามอาหารแสนอร่อย ฉันด้วย มันจะเป็นช่วงเย็นที่ยอดเยี่ยม บทที่ 14 การปฏิบัติการทำสมาธิ คุณนั่งสมาธินานแค่ไหน? ฉันอยากรู้ว่าคนอื่นรวมมันเข้ากับกิจวัตรของพวกเขาอย่างไร ฉันมักจะตั้งเป้าเป็นเวลา 10-15 นาทีต่อวัน เพราะมันช่วยให้ฉันมีศูนย์กลางตัวเอง และพบความสงบท่ามกลางความวุ่นวาย ฟังดูจัดการได้ ฉันเคยได้ยินมาว่า แม้แต่เซสชั่นสั้น ๆ ก็มีประโยชน์อย่างมากต่อความชัดเจนทางจิตใจ
ใช่มันเป็นจริงๆ ฉันพบว่าช่วงเวลาแห่งสติเพียงไม่กี่ครั้งเหล่านั้น สามารถกำหนดโทนเสียงในเชิงบวกสำหรับวันที่เหลือของฉัน ฉันจินตนาการได้ ฉันอยากจะเริ่มฝึกเป็นประจำแต่บางครั้งฉันก็ดิ้นรนเพื่อหาเวลา ฉันเข้าใจแม้แต่การติดตั้งในไม่กี่นาทีที่นี่ และที่นั่นก็อาจสร้างความแตกต่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณเพิ่งเริ่มต้น นั่นเป็นจุดที่ยอดเยี่ยม ฉันจะพยายามเว้นเวลาเล็กน้อยในแต่ละวันเพื่อดูว่ามันส่งผลต่อความคิดของฉันอย่างไร แน่นอนเรามาสนับสนุนให้กันและกันติดตามแนวทางของเรา และแบ่งปันประสบการณ์ของเราตลอดทาง ฉันรอคอยมัน การสำรวจการเดินทางนี้ด้วยกันจะคุ้มค่า บทที่ 15 วัฒนธรรมแห่งนวัตกรรม การส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งนวัตกรรมเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการแข่งขันอย่างยั่งยืน แน่นอนว่าการสนับสนุนความคิดสร้างสรรค์ในหมู่พนักงานสามารถนำไปสู่แนวคิดที่ล้ำสมัย กลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพอย่างหนึ่งคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ยอมรับการเสี่ยง ใช่เมื่อพนักงานรู้สึกปลอดภัยในการทดลองพวกเขามีแนวโน้มที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรมมากขึ้น นอกจากนี้การจัดหาทรัพยากรและเวลาสำหรับการระดมสมองสามารถช่วยได้ นั่นเป็นความจริงเวลาที่อุทิศให้กับความคิดสร้างสรรค์สามารถให้ผลลัพธ์ที่น่าประทับใจ การเฉลิมฉลองความพยายามที่เป็นนวัตกรรมเป็นประจำโดยไม่คำนึงถึงผลลัพธ์ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน แน่นอนว่าการรับรู้ถึงผลงานส่งเสริมความคิดที่มุ่งเน้นไปที่การเติบโต ท้ายที่สุดการฝังนวัตกรรมลงในวัฒนธรรมบริษัทสามารถขับเคลื่อนความสำเร็จได้ บทที่ 16 ไฮไลท์สุดสัปดาห์ สวัสดีค่ะวันหยุดสุดสัปดาห์ของคุณเป็นอย่างไรฉันหวังว่าคุณจะทำอะไรที่น่าตื่นเต้น มันยอดเยี่ยมในที่สุดฉันก็เลือกงานอดิเรกใหม่ที่ฉันอยากลองมาเป็นเวลานาน ฟังดูน่าสนใจ คุณเลือกงานอดิเรกอะไร ฉันตัดสินใจที่จะเริ่มวาดภาพมันเป็นสิ่งที่ฉันต้องการสำรวจอย่างสร้างสรรค์มาตลอด ภาพวาดฟังดูยอดเยี่ยม คุณวาดอะไรบ้างไหม ใช่ฉันสร้างฉากภูมิทัศน์และมันเป็นอิสระมากที่จะแสดงตัวเองบนผืนผ้าใบ ฉันจินตนาการได้ อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้คุณกล้ากระโดดไปสู่การวาดภาพ ฉันชื่นชมเสมอว่าศิลปะสามารถดึงดูดอารมณ์ได้อย่างไร และฉันต้องการสร้างตัวเองของตัวเอง นั่นเป็นแรงจูงใจที่ยอดเยี่ยม คุณวางแผนที่จะเข้าเรียนใดๆเพื่อพัฒนาทักษะของคุณหรือไม่ บทที่ 17 การผจญภัยบาร์เซโลนา คุณเคยไปบาร์เซโลนาหรือไม่ ฉันเคยได้ยินว่าเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวา และมีสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่ง ใช่ฉันไปเยี่ยมชมฤดูร้อนที่แล้ว และฉันก็หลงไหลกับซา g ราดา ฟามิเลียที่มีชื่อเสียง มันน่าอัศจรรย์ว่าวิหารนั้นอยู่ระหว่างการก่อสร้างมานานแค่ไหนใช่ไหม แน่นอนรายละเอียดที่ซับซ้อน และการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้เป็นผลงานชิ้นเอกลักษณ์อย่างแท้จริง คุณเห็นอะไรอีกในขณะที่คุณอยู่ที่นั่น ฉันสำรวจภาคกูเอลซึ่งเต็มไปด้วยกระเบื้องโมเสกที่มีสีสัน และสวนที่สวยงาม ฟังดูน่ารื่นรมย์คุณลองอาหารท้องถิ่นในขณะที่คุณอยู่ในบาร์เซโลนาหรือไม่ ใช่ฉันชอบทาปาซอที่ร้านอาหารขนาดเล็ก และรสชาติก็เหลือเชื่อ ฉันสามารถจินตนาการได้เท่านั้น บาร์เซโลนาดูเหมือนเป็นการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบของวัฒนธรรมและอาหาร บทที่ 18 โซเชียลมีเดียในการมีส่วนร่วมของลูกค้า โซเชียลมีเดียมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มการมีส่วนร่วมของลูกค้าในปัจจุบัน
แน่นอนว่ามันช่วยให้แบรนด์สามารถโต้ตอบโดยตรงกับผู้ชมได้แบบเรียลไทม์ เนื้อหาที่มีส่วนร่วมสามารถกระตุ้นการสนทนา และสร้างความรู้สึกของชุมชน ใช้การตอบสนองต่อความคิดเห็น และข้อความทันทีแสดงให้เห็นว่าแบรนด์ให้ความสำคัญกับข้อเสนอแนะ นอกจากนี้โซเชียลมีเดียยังสามารถใช้เพื่อแบ่งปันข้อมูลเชิงลึกเบื้องหลังฉาก ซึ่งทำให้แบรนด์เป็นมนุษยชาติ นั่นเป็นความจริงความโปร่งใสส่งเสริมความไว้วางใจ และความภักดีในหมู่ลูกค้า การใช้เนื้อหาที่ผู้ใช้สร้างขึ้นยังสามารถเพิ่มการมีส่วนร่วม และทำให้ลูกค้ารู้สึกมีส่วนร่วม การแสดงเรื่องราวของลูกค้าจะสร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่สัมพันธ์ได้มากขึ้น ท้ายที่สุดกลยุทธ์โซเชียลมีเดียที่มีประสิทธิภาพสามารถเสริมสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าได้ บทที่ 19 ชัยชนะของฮันเดล คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับความสำเร็จที่น่าทึ่งที่แฮนเดลประสบความสำเร็จเมื่อเขาเดินทางไปอังกฤษในปี 1711 หรือไม่ ใช่ฉันมีมันน่าทึ่งว่าโอเปร่าของเขาดึงดูดผู้ชมได้เกือบในทันที แน่นอน ความสามารถของเขาในการผสมผสานการเล่าเรื่องที่น่าทึ่งกับดนตรีที่สวยงามเป็นการปฏิวัติอย่างแท้จริงในเวลานั้น ฉันสามารถจินตนาการถึงความตื่นเต้นในอากาศเมื่อโอเปร่าครั้งแรกของเขาปฐมทัศน์มันต้องรู้สึกเหมือนการตื่นขึ้นทางวัฒนธรรม อันที่จริงและการอุทิศตนให้กับงานฝีมือของเขาทำให้เขาแตกต่างจากนักแต่งเพลงคนอื่นๆ ในยุคของเขา มันน่าประทับใจว่าเขาสามารถปรับสไตล์ของเขาให้ดึงดูดผู้ชมใหม่ในขณะที่ยังคงรักษาความซื่อสัตย์ทางศิลปะของเขา ถูกต้องและวิธีที่เขารวมองค์ประกอบจากประเพณีดนตรีที่แตกต่างกันทำให้ผลงานของเขาน่าดึงดูดยิ่งขึ้น ความสำเร็จของเขาปูทางให้กับนักแต่งเพลงในอนาคตแสดงให้เห็นว่านวัตกรรมและความหลงใหลสามารถนำไปสู่ความยิ่งใหญ่ การเดินทางของฮันเดลเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของความสามารถที่สามารถเปล่งประกายผ่านความทุกข์ยากและความไม่คุ้นเคยบทที่ ได้อย่างไร 20 สำรวจความหลงใหลของคุณ คุณเคยคิดบ้างไหมว่าการทดลองและค้นหากิจกรรมที่คุณสนุกอย่างแท้จริงมีความสำคัญเพียงใด แน่นอนมันอาจเป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้เมื่อคุณค้นพบบางสิ่งที่จุดประกายความหลงใหลของคุณ ฉันจำได้ครั้งแรกที่ฉันลองวาดภาพมันเปิดโลกใหม่ให้ฉัน นั่นน่าทึ่งการค้นหาแหล่งสร้างสรรค์สามารถช่วยแสดงอารมณ์และบรรเทาความเครียดได้จริง แน่นอนและไม่ใช่แค่การหางานอดิเรกแต่เป็นการค้นพบส่วนหนึ่งของตัวเองที่คุณไม่รู้ว่ามีอยู่ ๆ ฉันเห็นด้วยอย่างสิ้นเชิงการลองสิ่งใหม่ๆ อาจนำไปสู่มิตรภาพและความสัมพันธ์ที่ไม่คาดคิดได้เช่นกัน ใช่ กิจกรรมใหม่แต่ละครั้งเป็นโอกาสที่จะได้พบกับผู้คนที่แบ่งปันความสนใจของคุณทำให้ชีวิตร่ำรวยขึ้น มันเหมือนกับทุกประสบการณ์เพิ่มเลเยอร์อีกเลเยอร์ให้กับคุณเป็นใครและสิ่งที่คุณรัก จริงมาก การยอมรับการเดินทางแห่งการค้นพบตนเองคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตน่าตื่นเต้นมาก บทที่ 21 สัมผัสส่วนตัว ฉันคิดว่าการเพิ่มสัมผัสส่วนตัวให้กับห้องนั่งเล่นของคุณสามารถทำให้รู้สึกเหมือนอยู่บ้านได้จริง นั่นเป็นความคิดที่น่ารักมันสร้างบรรยากาศที่น่าดึงดูดซึ่งสะท้อนถึงบุคลิกภาพของคุณ ๆ แน่นอน และสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เช่นภาพถ่าย ครอบครัวหรืองานศิลปะสามารถบอกเล่าเรื่องราวของคุณให้กับผู้เยี่ยมช ฉัน ม ชอบ ได้ ว่าแต่ละพื้นที่จะกลายเป็นเอกลักษณ์เพียงใดเมื่อตกแต่งด้วยสิ่งของที่มีความหมาย มันเป็นความจริง รายละเอียดเหล่านั้นกระตุ้นการสนทนา และทำให้บ้านของคุณน่าจดจำมากขึ้น นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นว่าคุณได้คิดในการสร้างสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นสำหรับเพื่อนและครอบครัว ใช่และเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการแสดงความคิดสร้างสรรค์และสไตล์ของคุณ
ฉันรอไม่ไหวที่จะเริ่มวางแผนการปรับเปลี่ยนห้องนั่งเล่นของตัวเองตอนนี้ คุณควร มันจะสนุกที่จะสำรวจทีมและสีต่างๆที่สะท้อนกับคุณ บทที่ 22 เช็คอินก่อนกำหนด สามารถเช็คอินก่อนเวลาที่โรงแรมแห่งนี้ได้หรือไม่ ใช่เป็นไปได้ โรงแรมหลายแห่งมีตัวเลือกการเช็คอินก่อนกำหนดขึ้นอยู่กับความพร้อมให้บริการ มันยอดเยี่ยมที่จะได้ยิน คุณคิดจะมาถึงเวลาเท่าไหร่ ฉันหวังว่าจะไปที่นั่นประมาณเที่ยง ดังนั้นฉันจึงสามารถผ่อนคลายเล็กน้อยก่อนสำรวจพื้นที่ ฟังดูสมบูรณ์แบบ มันเป็นเรื่องดีเสมอที่จะตั้งถิ่นฐานและชาติใหม่หลังจากเดินทาง แน่นอน นอกจากนี้การเช็คอินก่อนกำหนดทำให้เรามีโอกาสขอคำแนะนำจากพนักงาน ใช่และพวกเขาอาจมีคำแนะนำจากภายในเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในท้องถิ่น แน่นอนฉันชอบค้นพบอัญมณีที่ซ่อนอยู่ที่ไม่ได้อยู่ในคู่มือ การเดินทางครั้งนี้จะน่าอัศจรรย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเริ่มต้นที่ราบรื่นเช่นนี้ บทที่ 23 เช่ารถยนต์ สวัสดีคุณรู้ไหมว่าฉันสามารถเช่ารถที่นี่ได้ที่ไหน ใช่มีเอเจนซี่ให้เช่าใกล้เคียงที่ให้บริการยานพาหนะที่หลากหลาย นั่นเป็นเรื่องดีที่จะรู้ คุณคิดว่าพวกเขามีข้อเสนอสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์หรือไม่ พวกเขามักจะมีราคาพิเศษสำหรับการเช่าวันหยุดสุดสัปดาห์ดังนั้นจึงคุ้มค่าที่จะถาม ฉันจะตรวจสอบอย่างแน่นอนการสำรวจพื้นที่ด้วยรถยนต์จะง่ายกว่ามาก แน่นอนการมียานพาหนะทำให้คุณมีอิสระในการเยี่ยมชมสถานที่นอกเส้นทางที่ถูกต้อง นอกจากนี้เราสามารถหยุดได้ทุกครั้งที่เราต้องการถ่ายภาพหรือเพลิดเพลินกับทิวทัศน์ แน่นอนการเดินทางบนถนนมักเป็นการผจญภัยที่รอที่จะเกิดขึ้น ฉันตื่นเต้นกับการเดินทางครั้งนี้แล้ว บทที่ 24 เดินทางไปยังเกาะเบรนท์เอ็ดเวิร์ด ไม่น่าอัศจรรย์ไหมว่ากี่คนเดินทางไปที่เกาะเบรนท์เอ็ดเวิร์ดเมื่อวันหยุดฤดูร้อนมาถึง ใช่มันเป็นสภาพแวดล้อมที่น่าสนใจเต็มไปด้วยภูมิทัศน์ที่สวยงามและเมืองที่มีเสน่ห์ ฉันเคยได้ยินว่าชายหาดน่ารักเหมาะสำหรับการพักผ่อนภายใต้แสงแดด และอาหารท้องถิ่นเป็นสิ่งที่ฉันอยากสัมผัสโดยเฉพาะอาหารทะเล แน่นอน กุ้งมังกรสด และหอยแมงผู้เป็นสิ่งที่ต้องลองเมื่อมาเยือน นอกจากนี้เทศกาลทางวัฒนธรรมในช่วงฤดูร้อนทำให้มันน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการดื่มด่ำกับประเพณีท้องถิ่น และพบปะผู้คนใหม่ ฮะ ฉันเห็นว่าทำไมครอบครัวจำนวนมากถึงเลือกใช้วันหยุดที่นั่น ดูเหมือนว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่สมบูรณ์แบบสำหรับการผจญภัยและการผ่อนคลาย บทที่ 25 นมไขมันต่คุณพบนมไขมันต่ำที่เรามักจะได้หรือไม่ ำ ใช่ฉันพบมันอยู่ในจุดปกติที่ร้านขายของชนั่นคือความโล่งใจ ฉันกังวลเสมอว่าพวกเขาอาจหมดไป ำ ฉันเข้าใจ มันสำคัญมากสำหรับสูตรอาหารและสมูทตี้ตอนเช้าของเรา แน่นอน นอกจากนี้ยังเป็นตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพที่เราทั้งคู่ชอบ ใช่และมันยอดเยี่ยมที่จะมีไว้ในมือสำหรับการอบเช่นกัน ฉันชอบความหลากหลายในการปรุงอาหารทำให้เป็นอาหารหลักในครัวของเรา แน่นอนมันเป็นเรื่องง่ายมากแต่มันสร้างความแตกต่างอย่างมากในมื้ออาหารของเรา ฉันดีใจที่เรามีทุกสิ่งที่เราต้องการเพื่อรักษานิสัยการกินของเราให้ถูกต้อง บทที่ 26 การวิจัยเมือง
ฉันคิดถึงการเคลื่อนไหวที่กำลังจะมาถึงแล้ว และฉันจะเริ่มค้นคว้าบางเมืองเพื่อให้เราพิจารณา ฟังดูเหมือนแผนที่ยอดเยี่ยม มีหลายปัจจัยที่ต้องคิด ฉันรู้ ฉันต้องการดูทุกอย่างตั้งแต่โรงเรียนไปจนถึงสิ่งอำนวยความสะดวกในท้องถิ่น นั่นเป็นเรื่องฉลาดมันเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะต้องหาสถานที่ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรา แน่นอน ฉันจะตรวจสอบตลาดงาน และกิจกรรมชุมชนด้วย สิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบสำคัญ ที่สามารถเพิ่มประสบการณ์ของเราในเมืองใหม่ได้อย่างแท้จริง นอกจากนี้ฉันอยากจะหาย่านที่มีวัฒนธรรม ที่มีชีวิตชีวา บรรยากาศที่เป็นมิตร แน่นอนทุกอย่างคือการหาสมดุลที่เหมาะสมสำหรับเรา ฉันตื่นเต้นที่ได้เห็นว่าเรามีตัวเลือกอะไรอยู่ข้างหน้า บทที่ 27 การปกป้องค่าจ้าง ฉันเคยเห็นครอบครัวที่ทำงานมากเกินไปสิ้นหวัง ที่จะปกป้องมูลค่าของค่าจ้างจากอัตราเงินเฟ้อ มันเป็นปัญหาที่น่ากังวลที่ส่งผลกระทบต่อผู้คนจำนวนมากในปัจจุบัน แน่นอน ครอบครัวดิ้นรนที่จะทำให้จุดสิ้นสุดลงแม้จะมีรายได้2 คน มันน่าเสียดายที่เห็นการทำงานหนักไม่ได้แปลเป็นความมั่นคงทางการเงิน ใช่และเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชุมชนที่จะสนับสนุนนโยบายที่ช่วยปกป้องค่าจ้าง การสนับสนุนค่าจ้าง และผลประโยชน์ที่เป็นธรรมเป็นสิ่งสำคัญสำหรับอนาคตที่ยั่งยืน ฉันเห็นด้วย และการสร้างความตระหนักสามารถช่วยให้ครอบครัวเรียกร้องการเปลี่ยนแปลง เป็นความจริงที่การดำเนินการร่วมกันสามารถนำไปสู่การปรับปรุงสภาพการทำงานอย่างมีนัยสำคัญ ด้วยกันเราสามารถสร้างความแตกต่างให้กับผู้ที่ต้องการมากที่สุด บทที่ 28 จับช่วงเวลา ฉันคิดว่าการถ่ายภาพเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการจับภาพความทรงจำได้อย่างไรมันช่วยให้เราสามารถยึดมั่นในช่วงเวลาที่มิฉะนั้นจะจางหายไป แน่นอนทุกภาพถ่ายบอกเล่าเรื่องราว และเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าภาพเดียวสามารถกระตุ้นอารมณ์ และความทรงจำได้มากมายได้อย่างไร แน่นอน และฉันคิดว่ามันน่าตื่นเต้นที่จะสำรวจรูปแบบการถ่าย ภาพที่แตกต่างกันเช่นภาพบุคคล หรือทิวทัศน์เพื่อดูว่า แต่ละคนสามารถถ่ายทอดมุมมอ ฉั ง นเห็น ที่ ด้วยอย่างสมบูร ไม่ ณ์แต่ เหมื ละ อน ส ใคร ไตล์ ได้ มี อ เส ย่าง น่ห์ ไร ของตัวเอง และการทดลองกับพวกเขาสามารถเพิ่มทักษะ และความคิดสร้างสรรค์ของเราได้จริง เมื่อพูดถึงเรื่องไหนคุณมีสถานที่โปรดที่คุณชอบถ่ายภาพหรือไม่ ๆ ใช่ฉันสนุกกับการเยี่ยมชมสวนสาธารณะ และเขตอนุรักษ์ธรรมชาติความงามของธรรมชาติเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันถ่ายภาพที่น่าทึ่งเสมอ ฟังดูน่าอัศจรรย์ ธรรมชาติมีวิธีการจัดให้ฉากหลังที่สมบูรณ์แบบสำหรับความทรงจำที่น่าจดจำ แน่นอน และยังเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการตัดการเชื่อมต่อจากความวุ่นวายของชีวิตประจำวันคุณไม่คิดเหรอ แน่นอนว่าการดื่มด่ำไปในธรรมชาติในขณะที่จับภาพความงามของมันนั้น ให้ความสดชื่นและคุ้มค่าอย่างไม่น่า บทที่ เชื่อ 29 จองที่พัก สวัสดีฉันกำลังวางแผนการเดินทางในเดือนหน้า และฉันสงสัยว่าคุณมีเคล็ดลับในการจองที่พักอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ แน่นอนสิ่งแรกที่ฉันขอแนะนำคือเริ่มการค้นหาของคุณเร็วเนื่องจากสิ่งนี้มักจะให้ตัวเลือกที่กว้างขึ้น และราคาที่ดีกว่า นั่นเป็นจุดที่ยอดเยี่ยม ฉันสังเกตเห็นว่าราคาอาจผันผวนค่อนข้างเล็กน้อยหากคุณรอจนถึงนาทีสุดท้าย แน่นอนนอกจากนี้ให้พิจารณาใช้เว็บไซต์เปรียบเทียบเพื่อค้นหาข้อเสนอที่ดีที่สุด พวกเขาสามารถช่วยให้คุณเห็นว่าสถานที่ต่างๆ เสนออะไรได้โดยย่อ ฉันชอบความคิดนั้น การเปรียบเทียบสิ่งอำนวยความสะดวก และราคาเคียงข้างกันเป็นประโยชน์ เพื่อให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างมีข้อมูลมากขึ้น
ใช่และอย่าลืมอ่านบทวิจารณ์จากนักเดินทางคนอื่น พวกเขาสามารถให้ข้อมูลเชิงลึกที่มีค่าเกี่ยวกับคุณภาพของที่พักได้ เคล็ดลับที่ดี ประสบการณ์ส่วนตัวสามารถเน้นแง่มุมที่อาจไม่ได้กล่าวถึงในคำอธิบาย แน่นอนสุดท้ายหากคุณมีความยืดหยุ่นในการเดินทางของคุณให้ลองปรับเปลี่ยนเล็กน้อย ซึ่งบางครั้งอาจนำไปสู่การประหยัดที่สำคัญ ฉันจะจำสิ่งนั้นไว้ขอบคุณสำหรับเคล็ดลับที่เป็นประโยชน์ฉันตื่นเต้นกับการวางแผนการเดินทางนี้ บทที่ 30 ผิวอ่อนเยาว์ ฉันเริ่มกังวลเกี่ยวกับผิวของฉัน เมื่อฉันโตขึ้นรู้สึกว่าฉันต้องทำมากขึ้นเพื่อให้ผิวดูสดชื่น อย่าเครียดคุณสามารถมีผิวอ่อนเยาว์ได้อย่างแน่นอนด้วยการเลือกการดูแล และไลฟ์สไตล์ที่เหมาะสม จริงๆเหรอ คุณมีเคล็ดลับอะไรในการรักษาความเปล่งประกายอ่อนเยาว์นั้น การรักษาความชุ่มชื้นเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณดื่มน้ำปริมาณมากตลอดทั้งวัน นั่นสมเหตุสมผล ความชุ่มชื้นต้องช่วยให้ผิวอิ่มและยืดหยุ่น แน่นอนนอกจากนี้การรวมกิจวัตรบำรุงผิวที่ดีกับการให้ความชุ่มชื้น และป้องกันแสงแดดสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมาก ฉันจะต้องเริ่มใช้ครีมกันแดดอย่างสม่ำเสมอมากขึ้นบางครั้งฉันมักจะลืมมันไป มันง่ายที่จะมองข้ามแต่เป็นหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันริ้วรอยก่อนวัย ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ ตอนนี้ฉันรู้สึกมองโลกในแง่ดีมากขึ้นเกี่ยวกับการดูแลผิวของฉัน